วันไรครับทลายกับเอาเปรียบกันครับผมผมเบิ่งอยู่ครับถ้าผมปล่อยคนเขาก็ว่าผมนะครับพี่น้องผมพอใจถ้าพร้อมเอาพายลงถ้าไม่เอาลงอยู่ในดุลพินิจของผมนะครับระวังHãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ